กับเสียงใจที่สั่นตามเสียงคนเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมทั้งเขาแสวงหาหนทางอยากไปให้ถึงผเชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปส่งเพราะยังเป็นหนุ่มจะขอมือ